สวัสดีครับใกล้ปีใหม่กันแล้วช่วงนี้ใครกำลังมองหาของขวัญเกลียนๆไปแกล้งเพื่อนหรือเอาไปจับฉลากลองมาดูสิ่งนี้กันฝาชักโครกลายหัวใจน่ารักมาก เป็นฝาชักโครกแบบนุ่มครับคุณภาพมันดีอยู่นะก็ถ้าซื้อไปใช้งานจริงเนี่ยก็ใช้ได้เลยแหละเดี๋ยวเราเอาไปให้แป้งห่อของขวัญกันครับเอาแบบไม่รู้เลยว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรไว้กันฝาชักโครกเลยเหรอคะเนี่ยฝาชักโครกเลยเหรอคะเนี่ยโอเคค่ะเดี๋ยวจะรับหน้าที่ของให้อย่างเจ๋งๆเลยติดเข้ากับฝาชักโครกไม่ต้องรีบอะไรขนาดนั้นช้าๆ
เ